ถ้าเป็นเมื่อก่อนมันจะมีแค่ไอ้ดาวขอดินคือไอ้ชุดไอ้เชื้อไฟท็อปแต่ตอนเนี้ยมันมาหลายเชื้อมันมาหลายตัวมีทั้งซิลฟิวเวอเรียมมีทั้งไอ้ ราสีชมพู ลาสีชมพูลากิ่งแห้งอะไรพวกเนี้ยบางทีเรามองว่าเป็นท็อปแต่ถามว่ามันมีตัวอื่นมาผสม ใช่ เราก็ไม่รู้แล้วก็ เข้าฟิวเจอเรียมเข้า พอท็อปเข้ามาเราก็ว่ารักษาท็อปไปก่อน แต่ที่ไหนได้มันไม่ใช่เกี่ยวกับท็อปเลยเนี่ยทีมเป็นจีฟิวซาเลยมันมาเลยเงี้ย